โอเคลองโอเคลุยเลยฮะอ๋อมีสะพานผมก็ถึงว่าแต่ว่ารถเข้าไม่ถึง โอเควันนี้ยังไม่มีคนถามเลย ลุยเลยครับต้องเอาเป็นแบบเลยครับ
ยอดมากทางลัดอืมหาทุกที่กูก็เลยเก็บนะ โอ้สะพานโอ้อะไรฮะไปต่อเลยฮะอ๋อบรรยากาศบางทีก็สุดยอดมากนะฮะก็เลยกลายเป็นผมก็เลยทีนี้ก็เริ่มแล้วใช้บอกว่าทีนี้พี่ผมจะได้มาตัวฟังน้ำครับ